ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นอย่างที่จริงๆพูดไปตั้งแต่คำถามก่อนหน้าที่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคือแจนก็อาจจะมีความคล้ายกับรันตรงที่เราคิดว่าปัญหามันจะจบที่เราได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือการที่เราสื่อสารกันพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในทุกๆส่วนไม่ใช่แบบทำที่เราคนเดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ The GMM GL series that we've all been waiting for has finally arrived to our screens. Please share your thoughts about this interview using the hashtag #WhySabaiXJanJingJing. We sat down with them to talk about communication and imposter syndrome. Period. At Why we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. And we are so happy to welcome you to Why Sabai today. And before we start with the questions, we would like you to introduce yourselves and tell us a little fun fact about the other. สวัสดีค่ะแจนนะคะก็ fun fact about จริงๆหรอ ก็จริงๆก็เป็นคนตลกอะที่ทุกคนเห็นนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ จริงๆนะคะ เรื่องตลกของพี่แจนจริงคิดว่าเป็นเสียงหัวเราะอร่อยค่ะ ทุกอย่างเวลาเขาจะทำอะไรเขาก็จะหัวเราะอร่อย หรืออย่างล่าสุดเขาก็จะบอกว่าหนูเล่นมุกแป๊กเขาก็พยายามหัวเราะอร่อยให้หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนหัวเราะอร่อยค่ะ Oh my God, I love that. It seems like you have a great time together. Thank you so much for sharing. And we would actually like to start talking about your series, and maybe you guys could play a little game with us. So we call it the one word summary. So we would like to ask you to summarize your series in one sentence. However, each of you can only say one word at a time, and you have to work together to explain the series. เป็น with เบ คำไงเอาเป็น เบ ค นเนฟิต ำ สนุก ที่สุดในโลก Wonderful, wonderful. Okay, It's okay. perfect. We understand, we understand. We have one more game where Josie and I have to work a bit more because we will read out a sentence from the series and you guys, like in Thai, and you guys have to guess who said the sentence and in which episode it was said. I will start, I will try my best. Okay. พร้อมประโยคของเราสองคนมันแบบแค่เรื่องนั้นหรอกค่ะ รัน คุณรันเป็นคนพูด byรัน right ใช่ And which episode do you remember? ผมว่าผลประโยชน์ของเราสองคนเป็นเรื่องนั้นหรอคะผลประโยชน์ของเราสองคนเป็นเรื่องนั้นหรอคะสองหนึ่ง what คือ ว้าว อี ว้าว okay maybe episode 2 Yes! Correct! Perfect! มากค่ะ Wow, gang Marka, very, very good. Okay, so now it's my time to shine. Who knows? We'll see. Next one. Okay, ready? โอเค มีอะไรกันไหม I know Yeah. Who said it? คุณวายเซตepisode 3 Yay! Wow. Gang Marka, exactly. Whew, okay, very good. Thank you so much for playing these games with us. So now we're all a little bit warmed up, and we can start with all the questions that we brought with us today. We know you two have worked together before in series like Hide and Sis and Mutual Love, but we were wondering what felt different about working together for this series, Enemies with Benefits, and how did you build trust with each other? ก็พ
อก่อนหน้านี้เราทำงานร่วมกันมาก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นด้วยความที่เราเป็นคนคล้ายๆกันนะคะแล้วก็คุยเรื่องเดียวกันหัวเราะเรื่องเดียวกันหรือว่ามีแอคทิวิตี้ที่แบบจะออกไปทำคล้ายๆกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสนิทกันไวแต่เรื่องรันไม่ชอบวายทำให้เราเข้าใจตัวตนของกันและกันมากขึ้นค่ะเพราะว่าพอได้ร่วมงานด้วยกันจริงๆแล้วมันเหมือนจะต้องอยู่ด้วยกันเยอะหรือว่าต้องทำงานร่วมกันเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบพอเราก็จะเริ่มรู้จักเขามากขึ้นจากไม่ใช่แค่แบบเวลาที่ออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปทำงานเจอกันอะไรแค่นี้มันก็จะแบบรู้ดีเทลเล็กๆน้อยๆต่อกันมากขึ้นค่ะก็เลยทำให้แบบนี่ว่าเรื่องนั้นไม่ชอบวายทำให้แจนแบบเข้าใจตัวตนของจริงๆเพิ่มขึ้นเยอะมากๆค่ะ I think like finding a common interest is always very helpful to like get to know each other. And then of course working together in a series where you two are the leads will bring you closer together. But it's so nice to hear that yeah, you have common interests and that you find like joy together, working together. แต่ว่าในทุกความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรความชอบคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็ต้องมีแบบว่าสิ่งที่แบบไม่เหมือนกันอยู่ดีมันก็เลยทำให้เนี่ยพอเรายิ่งมาสนิทกันมันก็ทำให้เราได้แบบยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นในเรื่องของแบบว่าพอเวลาเราต้องทำงานด้วยกันอะไรที่เราไม่เข้าใจกันเราก็ใช้วิธีการพูดคุยเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะใช่เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนจริงๆกับพี่แจนจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนค่ะซึ่งแบบเพื่อนเรามีอะไรเราเล่นกันหมดเราเปิดกันหมดอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาทำงานด้วยกันใช่ไหมคะมันเป็นพาร์ทเนอร์ซึ่งความสัมพันธ์มันเหมือนมีมากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแก้ไขปัญหานั้นยังไงซึ่งจริงๆกับพี่แจนตอนทำงานด้วยกันเราก็เคยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารและการทำงานกันเนี่ยค่ะแต่ว่าเราผ่านมันมาได้ด้วยการที่จริงบอกพี่แจนว่าพี่แจนไม่ต้องกลัวหนูเครียดนะเพราะพี่แจนเขาจะชอบคิดว่าหนูเครียดไม่ใช่ชอบคิดหมายถึงเขารู้ว่าหนูเป็นคนเครียดง่ายคือแจนจะรู้ว่าจริงๆอ่ะจะชอบคิดมากแล้วก็เครียดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะบอกปัญหาเราจะพยายามแก้ด้วยตัวเองก่อนแต่พอจริงๆรู้ว่าจริงๆเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบนี้ต้องบอกจริงเลยอะไรเงี้ยถ้ามีปัญหาใช่หนูเลยบอกพี่แจนว่าพี่แจนไม่เอาแบบนี้นะเพราะว่าถ้าพี่กลัวหนูเครียดอ่ะแล้วพี่เก็บไปเครียดคนเดียวอันเนี้ยมันเหมือนunhealthy แบบความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าหนูว่าอย่างนี้มันไม่โอเคถ้ามีอะไรเราเคลียร์กันเลยดีกว่าแล้วหลังจากนั้นหนูกับพี่แจนเราก็เลยตกลงกันว่าโอเคถ้าเรามีปัญหาอะไรกันเรามานั่งคุยเปิดอกกันดีๆดีกว่านะคะแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราในเรื่องการทำงานมันกลายเป็นโฟลว์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเลือกที่จะคุยกันด้วยเหตุผลดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I think that's very beautiful said, and also something that Malena and we can also like agree on, because Malena and we're also friends, but we're also working together, and there has to be clear communication to make work, if that makes any sense. Okay, well, talking about communication, let's talk a bit about your characters in Enemies with Benefits. So we find Wine and Lan in a relationship that is built around something that usually doesn't really come with a rule book. So like a friends with benefits situation that eventually evolves into something more, right? And the series shows how the two of them have to talk about how they want to do this relationship. So we were wondering, what do you think communication looks like specifically in their relationship? สำหรับความรู้สึกจริงนะคะด้วยความที่คุณวายเองก็เป็นครั้งแรกที่มี Friend with Benefit คุณรันเองก็เป็นครั้งแรกที่มี Friend with Benefit ในซีรีส์ที่พยายามเล่าเรื่องเหมือนเราสองคนพยายามค่อยๆปรับตัวเข้าหากันคือเรายังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่อง Friend with Benefit กันเราก็เลยไม่ได้ตั้งกฎกันเป๊ะตั้งแต่แรกว่าโอเคห้ามทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้ห้ามเอาใจลงไปเล่นอันนี้ไม่ได้อันนี้อย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะของรันและวายจะเป็นการที่เราค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันและค่อยๆปรับตัวไปด้วยกันในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแจนก็อย่างที่จริงๆว่าค่ะแต่นี่ว่าเพราะว่ารันกับวายเขามีความเหมือนรู้สึกอะไรกันบางอย่างก่อนอยู่แล้วมันเลยทำให้ทั้งสองคนข้ามเส้นของการเป็นเฟรนด์วิดไปทำให้แบบทั้งที่ต่างที่สองคนไม่รู้ใจตัวเองเพราะว่ามัวแต่คิดว่าเราเป็นเฟรนด์วิดกันทั้งที่จริงๆแล้วแบบความรู้สึกของเขามากมายกว่านั้นค่ะ I think that is very true, and I don't know, audiences probably could tell from the beginning that there is more than just friends with benefits, but I really
do like how the series shows them how they kind of find their own rhythm and how they find out how they want to communicate in this relationship that needs so much communication. And I think it's very, very beautifully portrayed. So good job. อันนี้ขอฝากพี่ถามอ่าพี่ทั้งสองคนได้ไหมคะว่าจากการที่พี่ทั้งสองคนดูซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายคิดว่าคุณวายชอบรันก่อนหรือว่ารันชอบคุณวายก่อนจากความรู้สึกของคนดูอย่างเงี้ยค่ะ Lan, Wow. Lan. ร้าน I think wine fell first. Lan. I feel like from the first time that they meet, there was this spark and she kind of like pursued her. That's my feeling. I think because wine is so much stricter with Lan than everyone else, that there was the feeling first, and because she doesn't know how to handle it, she's even more stricter with Lan, and that's kind of how it feels that she fell first. ก็มันก็จับผิดแต่รันไง Now we are being quizzed as well. I love this. I feel like in the series, a lot of like different developments are happening at the same time. And we also, because I was talking about wine earlier, and in her storyline, she is like she wants to be taken very seriously for her work and not just how she looks. So I think that's probably something a lot of people can relate to. And we were wondering, Ding Ding, what do you think how the series handles that journey of wine with this maybe like insecurity in the beginning? ค่ะก็ถ้าเริ่มจากซีรีส์เรื่องนี้ที่แสดงวายตอนแรกนะคะก็จะเห็นว่าวายเป็นคนที่สตริกมากๆดุมากๆแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวมิดชิดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเริ่มมี EP 2 EP 3จะเริ่มเห็นอดีตของวายว่า เมื่อก่อนคุณวายเขาเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเขาแต่งตัวเขาแฮปปี้เขายิ้มแย้มสนุกสนานแต่ว่า การที่เขาเฟรนลี่มากเกินไปกับตำแหน่งที่เขาเป็นก็คือหัวหน้าแผนกบัญชีอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าลูกน้องไม่เชื่อถือ ลูกน้องนินทาเรารับหลังบ้างล่ะแล้วพอเป็นอย่างนี้หลายๆรอบอะค่ะคุณวายก็เลยรู้สึกว่าหรือปัญหาอยู่ที่คุณวายถ้างั้นโอเคฉันขอปรับตัวใหม่ฉันจะเป็นบอสที่ทุกคนต้องเคารพฉันอย่างเงี้ยค่ะคุณวายก็เริ่มปรับจากการที่เป็นคนเฟรนลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเริ่มสร้างกรอบของตัวเองค่ะกลายเป็นคนที่ดุเป๊ะกับงานคือทุกคนจะไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันทำงานไม่เป๊ะแล้วทุกคนจะไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันสวยแค่ภายนอกแต่ฉันทำงานไม่เก่งคุณวายก็เลยเลือกที่จะปกปิดการแต่งตัวไปเลยค่ะก็กลายเป็นคนที่แต่งตัวเนี๊ยบกระโปรงยาวใส่แว่นทำงานคือทุกอย่างกลายเป็นเรียบร้อยแล้วก็เป๊ะไปเลยเพื่อที่ไม่อยากให้มีใครมาติเราได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Yeah, that's true. Sometimes with more responsibility, people or characters change a bit. Even though I believe he can look good, look beautiful, look pretty, and still be very smart and still do very good work. But sometimes there is this stereotype that those two don't work together. เดี๋ยวในซีรีส์อะค่ะช่วงหลังๆก็จะเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปมอะไรเล็กๆง่ายๆที่เปลี่ยนคุณวายกลายเป็นคุณวายที่เข้มงวดในขนาดเนี้ยค่ะคือเดี๋ยวหลังๆเราจะเริ่มเห็นพัฒนาการของตัวละครว่าทำไมคุณวายถึงเป็นขนาดนี้อันนี้ก็เดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยนะคะ We are very much looking forward to the next couple of episodes. But we wanted to talk about the series a bit more general because it shows the daily life of women working in an office. We have supportive co-workers that almost feel like friends, going out for drinks after work, but as well as Lan pushing through a day at work while on her period and having to deal with co-workers who do not respect boundaries. So what do you think it says about the kind of story or stories enemies with benefits wants to tell? อย่างแบบสำหรับตัวรันนะคะที่จะมีซีนที่มีวันนั้นของเดือนเราก็ยังต้องไปทำงานอยู่ แต่ว่าก็คงเป็นเรื่องปกติในตอนนี้นั่นแหละที่งานมันต้องดำเนินต่อไป แต่ว่าสิ่งที่ซีรีส์จะทำให้เห็นก็คือในวันนั้นน่ะเพื่อนผู้หญิงทุกคนน่ะจะเข้าใจกันแบบที่สมมุติถ้าเราปวดท้องเขาพร้อมที่จะช่วยโดยที่เราไม่ต้องขอหรือว่าบางครั้งแบบให้ยาหรือให้แบบผ้านั้นมาแล้วก็แบบว่า
แบบที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเงี้ยคือทุกคนพร้อมจะช่วยเหลือกันก็ทำให้เห็นแบบความที่ผู้หญิงเขาพร้อมที่จะแบบซัพพอร์ตกันเพื่อนหญิงพลังหญิงกันค่ะ And I think it's so wonderful that it's portrayed in the series because it's a topic a lot of series don't want to talk about, even though it's something that we all struggle with, and it's a normal thing. It's okay to talk about, and it's wonderful that it's like this positive and this supporting way that it is portrayed in the series. แล้วก็ถ้าในซีรีส์อะค่ะจะเป็นซีนที่คุณรันต้องมาปลูกป่า แล้วถ้าเกิดดูในซีรีส์เลยใช่ไหมคะ เราเนี่ยคุณวายได้ยินว่าคุณรันปวดท้องประจำเดือน สิ่งที่เห็นในซีรีส์เลยก็คือ เรามีความเข้าอกเข้าใจกันเห็นเขาเรียกช่วยเหลือกันทันทีเลย ก็จะเป็นตอนที่คุณวายเนี่ยเดินเข้าไปช่วยคุณรันแล้วพาไปปลูกต้นไม้ เพื่อให้คุณรันเนี่ยรีบทำงานกิจกรรมตรงนั้นให้เสร็จแล้วให้รีบไปพักผ่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเข้าใจกันและกันเหมือนอย่างที่พี่แจงพูดคือเพื่อนหญิงพลังหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ It's wonderful how it is portrayed in the series. Thank you so much for sharing this. Yeah, thank you. It's just like we're all sitting in the same boat in the literal sense. And we've all been in this situation before. So yeah, I really love that scene as well. Well, now we're coming to the end of the interview, playing Lan and Wine and Enemies with Benefits. We were wondering, what did playing these characters teach you, not just as actors, but maybe also as people? สำหรับแจนนะคะการที่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้รับบทเป็นคุณรันนะคะทำให้เราเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น อย่างที่จริงๆพูดไปตั้งแต่คำถามก่อนหน้าที่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคือแจนก็อาจจะมีความคล้ายกับรันตรงที่เราคิดว่าปัญหามันจะจบที่เราได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือการที่เราสื่อสารกันพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในทุกๆส่วนไม่ใช่แบบทำที่เราคนเดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะสำหรับตัวจริงนะคะสิ่งที่จริงรู้สึกว่าได้จากคุณวายก็คืออยากให้ลดอีโก้เรื่องของอีโก้ค่ะอยากให้ลดอีโก้ลงและบางทีอยากให้ใช้ใจนำบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางสิ่งง่ายๆอ่ะแค่เราฟังเสียงหัวใจอ่ะเราก็อาจจะได้คำตอบและเจอทางออกที่ดีและมีความสุขได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ That is so true and so beautiful, and exactly how I would agree on it as well. Enemies with Benefits so far has shown us how to communicate openly with one another, because communication is always like two people or more even, and also like listening to your heart and to your feeling, and like maybe shutting off your head for a moment and just do what feels right. And well, before we officially end this interview, we are from Europe, and we were wondering if you two maybe have a message for your European fans who are watching this interview right now. ก่อนอื่นก็แจนกับจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทางยุโรปนะคะที่ติดตามซีรีส์เรื่องEnemies with Benefits นะคะก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เห็นคอมเมนต์หรือว่าได้เห็นการ react ต่างๆรวมถึงวันนี้ด้วยนะคะที่มีการสัมภาษณ์ก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะอยากขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนวันนี้ด้วยที่สัมภาษณ์พวกเรานะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีกในที่ทวีปยุโรปอะไรเงี้ยค่ะก็เราอยากขอบคุณแฟนๆยุโรปทุกคนจริงๆนะคะขอบคุณมากๆเลยคืออย่างที่พูดมาตลอดว่าแจนกับจริงๆอะค่ะเซอร์ไพรส์ตลอดว่าเรามีแฟนคลับมากเพิ่มเรื่อยๆเลยค่ะก็ดีใจมากๆค่ะที่ทุกๆคนนะคะชอบซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายแล้วก็เอ็นดูแจนจริงๆค่ะแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันที่ยุโรปนะคะ Oh, it's Thank our you. pleasure, really. We had lots of fun talking to the two of you, and we learned so much about you two as actresses and like working on the series, about the themes of the series. And we will hopefully greet you in Europe soon, because that would be amazing to have you here with us. But for now, thank you so much, Kopumaha. I hope you have a great rest of your day. And yeah, take care. We can't wait to see the last bit of Enemies with Benefits. Thank ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะพี่กิตติขอบคุณค่ะ Thank you so much. Bye bye. Bye. So apparently we always have to be prepared in case there are unexpected questions asked to us as well.
But jokes aside, I love a series that is portraying everyday life like it's normal, and I feel like we should celebrate and support these kind of series a lot. So that's what I'm taking away. Absolutely agree. And what I take away is that this series shows us just how important open communication is. And I hope we all take that seriously from now on, that we all communicate better with each other. But yeah, don't forget to like, share, and subscribe to our channel, and we will see you in the next one. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.